กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายคนหนึ่งเขาอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งป่วยด้วยโรคที่ไม่มีทางรักษาและคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเด็กชายเป็นลูกกตัญญูเขาจึงคอยดูแลและช่วยเหลืองานบ้านแทนแม่ของเขาหมดทุกอย่างท่านแม่วันนี้ข้าทำข้าวต้มหัวไชเท้าแบบที่ท่านแม่เคยสอนไว้มาให้ท่านกินขอบใจจ้ะเจ้านี่เก่งมากเลยนะอร่อยไหมครับท่านแม่อร่อยที่สุดเลยจ้ะชัยโยแม่ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เจ้าต้องลำบากต้องมาทำงานที่ควรจะเป็นหน้าที่ของแม่แทนทุกอย่างเลยข้าไม่เห็นจะลำบากเลยท่านแม่ทำงานบ้านงานครัวสนุกออกจะตายดีแล้วละจ้ะหากเจ้าช่วยเหลือตนเองได้แล้วแม้ต่อไปไม่มีแม่เจ้าก็จะได้อยู่ด้วยตนเองได้ทุกคืนเด็กชายก็จะนอนอยู่ข้างๆแม่และมักรบเร้าให้แม่ของเขาเล่านิทานให้ฟังอยู่เสมอท่านแม่เล่านิทานให้ข้าฟังหน่อยสิครับเอาเรื่องอะไรดีล่ะเอาเรื่องดาวลูกไก่ดีไหมดีครับท่านแม่ครับอยู่กับท่านแม่ข้ามีความสุขที่สุดเลยต่อมาอาการของแม่ของเด็กชายก็เริ่มทรุดหนักเธอจึงได้ฝากฝังเด็กชายไว้กับพี่ชายซึ่งก็คือลุงของเด็กชายนั่นเองเจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเมื่อวันนั้นมาถึงข้าจะช่วยดูแลลูกชายของเจ้าให้เองข้าอยู่ในเมืองชีวิตแสนสุขสบายได้ทำงานภัตตาคารได้กินแต่อาหารดีๆทุกวันรับรองหากเจ้าหนูไปอยู่กับข้าไม่มีทางได้อดอยากอย่างแน่นอนยอดกุ๊กหัวใจเทวดาจากนั้นไม่นานแม่ของเด็กชายก็ตายจากไปท่านแม่ข้าคิดถึงท่านแม่ลุงของเด็กชายเดินทางมารับตัวเด็กชายไปอยู่ด้วยตามที่ได้ให้สัญญาเอาไว้เอาละต่อไปนี้เจ้าต้องไปอยู่กับข้าในเมืองแล้วล่ะนะร่ำลาแม่ของเจ้าซะข้าไม่อยากไปไหนข้าอยากอยู่กับท่านแม่เจ้าต้องหัดเข้มแข็งได้แล้วแต่นี้ต่อไปเจ้าต้องยืนหยัดด้วยตนเองจะไม่มีคำว่าแม่อีกต่อไปแล้วครับท่านลุงและแล้วลุงของเด็กชายก็ได้พาเด็กชายไปอยู่ที่เมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่มีผู้คนคับคั่งเมืองนี้คนเยอะจังเลยนะครับท่านลุงแต่ต้องเร่งฝีเท้าหน่อยนะใกล้ถึงที่พักของเราแล้วแหละเดี๋ยวพอไปถึงข้าต้องรีบเข้างานเลยข้าลาเท่าแกมาได้แค่วันเดียวครับท่านลุงและแล้วพวกเขาก็ได้เดินไปจนถึงที่ทำงานของลุงของเด็กชายนี่ไงล่ะที่ทำงานของข้าเป็นภัตตาคารอันดับใหญ่ต้นๆในเมืองนี่เลยนะโอ้โหที่ทำงานของท่านลุงใหญ่โตหรูหราจังเลยเด็กชายพูดแล้วก็ตั้งท่าจะเดินเข้าไปในภัตตาคารแห่งนั้นลุงของเขาเมื่อเห็นก็ได้เอ็ดขึ้นมาทันทีเฮ้ยจะไปไหนข้าทำงานล้างจานให้ภัตตาคารแห่งนี้แต่เขาให้อยู่แต่ด้านข้างเท่านั้นเท่าแก่เขาห้ามเข้าไปยุ่มย่ามข้างในเด็ดขาดเจ้าก็ต้องทำตามด้วยเข้าใจไหมครับท่านลุงเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปดูตรงที่ข้าทำงานกับที่พักของเราตรงนี้แหละที่ข้าทำงานล้างชามส่วนที่นอนก็อยู่ตรงมุมตึกนั่นแหละอยากนอนตรงไหนก็เลือกเอาเลยสถานที่กว้างขวางเป็นไงชีวิตของข้าสบายไหมล่ะทำงานเสร็จก็นอนได้เลยตื่นมาก็ทำงานต่อได้ทันทีจริงด้วยครับสักพักต่อมาเฒ่าแก่ภัตตาคารก็ได้เดินออกมา
อ้าวกลับมาแล้วหรือรีบเข้างานเลยนะลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วได้ครับเฒ่าแก่เอาละเดี๋ยวข้าต้องเข้าทำงานก่อนละนะว่าแล้วลุงของเด็กชายก็ไปนั่งล้างชามซึ่งเป็นงานประจำของเขาเด็กชายเป็นเด็กที่นิสัยดีเขาจึงเอ่ยปากขอช่วยงานลุงของเขาทันทีให้ข้าช่วยด้วยนะครับท่านลุงเจ้านี่เป็นเด็กขยันดีนะนึกว่าจะเอาแต่กินแต่นอนซะอีกว่าแต่หิวหรือยังล่ะถ้าหิวก็รออีกสักหน่อยนะเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วสักพักก็มีพนักงานในภัตตาคารทยอยขนจานชามออกมาให้เขาล้างเพิ่มเป็นระยะนั่นไงล่ะกับข้าวของเรามาแล้วคนแถวนี้ชอบกินทิ้งกินขว้างกินเหลือเป็นประจำเวลาเขายกจานชามออกมาถ้าชามไหนมีของเหลือก็ให้เจ้าเทรวมใส่ชามของเราเอาไว้นะแต่ต้องแยกให้ถูกด้วยล่ะต้องเป็นกับข้าวชนิดเดียวกันถึงรวมกันนะมิอย่างนั้นจะมิอร่อยกินมิได้เข้าใจไหมเข้าใจครับข้าจะสอนให้นะชามนี้เขาเรียกว่าแปะซะส่วนอีกชามเป็นผัดเม็ดมะม่วง3 รสต้องหัดสังเกตสังกาและจดจำเอาไว้ให้ดีจะได้แยกได้ถูกเข้าใจครับเด็กชายช่วยลุงของเขาเทอาหารที่ลูกค้ากินเหลือใส่ชามรวมกันจนได้เป็นชามใหญ่ได้เยอะเลยครับท่านลุงวันนี้ท่าทางจะขายดีเราก็ลาปากไปด้วยงั้นเดี๋ยวเราพักกินข้าวกันก่อนก็แล้วกันชัยโยและแล้วเด็กชายและลุงของเขาก็ก้มหน้าก้มตากินอาหารที่หามาได้กันอย่างอร่อยเป็นอย่างไรบ้างอาหารภัตตาคารอร่อยไหมอร่อยที่สุดในชีวิตข้าเลยครับเกิดมาข้ายังไม่เคยกินอาหารอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยเมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรหรือครับรสชาติหอมอร่อยละมุนลิ้นไปหมดเลยเจ้าโชคดีนะวันนี้เมนูนี้ไม่ค่อยได้กินบ่อยๆหรอกต้องเป็นวันที่ขายดีจริงๆถึงจะตกมาถึงเราเมนูนี้มีชื่อว่าเป๋าฮื้อน้ำแดงจักรพรรดิอร่อยระดับจักรพรรดิยังติดใจชื่อเพราะจังเลยข้าชอบเมนูนี้ที่สุดเลยข้าขอกินเยอะๆนะครับเจ้านี่ตะกละไม่ใช่เล่นเลยนะเช่นนั้นก็กินให้เยอะๆเลยชัยโยฮ่าข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมล่ะมาอยู่ที่นี่รับรองมีได้อดอยากและในคืนนั้นการได้กินอาหารที่อร่อยเนี่ยทำให้เรามีความสุขจังอย่างกับได้ขึ้นสวรรค์เลยรสชาติของอาหารนี้ช่างมีพลังอย่างลึกล้ำจินตนาการของเจ้าก็ล้ำลึกมิใช่เล่นพูดซะข้าหิวอีกเลยท่านลุงครับโตขึ้นข้าอยากเป็นกุ๊กจังเลยกุ๊กไก่อย่างนั้นหรือกุ๊กภัตตาคารต่างหากเล่าข้าอยากทำให้ผู้คนได้มีความสุขจากความลึกล้ำในรสชาติของอาหารโอ้ยฝันเฟื่องเหลือเกินนะเจ้านี่เป็นกุ๊กนะไม่ใช่จะเป็นกันง่ายๆมันต้องมีพรสวรรค์ถึงจะเป็นได้พรสวรรค์คืออะไรอย่างนั้นหรือครับท่านลุงก็เป็นความสามารถพิเศษที่สวรรค์มอบให้คนบางคนติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอย่างไรล่ะหากใครมีพรสวรรค์ก็จะเก่งกาจเหนือคนทั่วไปอย่างน่าอัศจรรย์แล้วหากข้าอยากมีพรสวรรค์ต้องทำอย่างไรหรือครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกชื่อก็บอกแล้วอย่างไรล่ะว่าพรสวรรค์เป็นคนให้มาตั้งแต่เกิดคนที่มีก็คือมีมาตั้งแต่เกิดคนที่มิมีก็คือมิมีหากอยากมีพรสวรรค์มีทางเดียวคือต้องตายแล้วเกิดใหม่เท่านั้นวันหนึ่งหลังจากว่างเว้นจากการทำงานลุงและหลานชายก็ได้มานั่งเล่นที่ริมฝั่งแม่น้ำบังเอิญได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคู่หนึ่งเดินเข้ามาหาเพื่อจะถามไถ่เส้นทางขอโทษด้วยแถวนี้มีห้องน้ำไหมว่าอย่างไรนะห้องน้ำน่ะที่สำหรับคนไปปลดทุกข์พูดอะไรก็ไม่รู้ข้าฟังไม่รู้เรื่องหรอกไปถามคนอื่นไปพอดีมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นได้ยินเข้าจึงได้ตะโกนบอกมาว่าเขาถามมาห้องน้ำเดี๋ยวท่านลุงเดี๋ยวข้าจะคุยกับเขาให้เองชายหนุ่มคนนั้นพูดภาษาต่างชาติได้อย่างคล่องแคล่วเดินตรงไปทางโน้นนะเดี๋ยวก็ถึงแล้วโอ้ thank you very much เมื่อเด็กชายเห็นดังนั้นเขาก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก
จึงได้เอ่ยถามชายหนุ่มว่าพี่ชายเหตุใดท่านจึงพูดจาภาษาต่างชาติได้คล่องปรอนักท่านต้องร่ำเรียนหรือฝึกปรือกี่ปีอย่างนั้นหรือถึงพูดได้ขนาดนี้อ๋อข้าไม่ได้ร่ำเรียนหรือฝึกปรืออะไรมากมายหรอกพอดีข้ามีโอกาสได้ไปทำงานที่เมืองนอกอยู่แค่ไม่กี่เดือนข้าก็พูดได้แล้วโอ้โหแค่ไม่กี่เดือนแถมยังไม่ได้ร่ำเรียนก็ยังเก่งกาจขนาดนี้ท่านต้องมีพรสวรรค์แน่ๆเลยก็น่าจะใช่นะแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็เดินจากไปเห็นไหมล่ะนี่แหละที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์ข้าเห็นคนอื่นๆที่อุตส่าห์ทนลำบากร่ำเรียนภาษาต่างชาติเป็น10 ปีก็ยังพูดไม่ได้เลยแต่นี่แค่มีกี่เดือนก็พูดได้อย่างคล่องปลอแล้วหากไม่มีพรสวรรค์ไม่มีทางทำได้หรอกข้าอยากมีพรสวรรค์บ้างจังสักอย่างก็ยังดีก็ต้องทำบุญให้เยอะๆเกิดชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนที่มีพรสวรรค์เหตุใดสวรรค์จึงไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลยเด็กชายเอ่ยออกมาด้วยความขุ่นเคืองใจบังเอิญก็ได้มีนักรถผู้หนึ่งเดินผ่านมานักรถผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเองเด็กชายเห็นนักรถดูท่าทางน่าเลื่อมใสน่าจะเป็นผู้วิเศษจึงได้เดินเข้าไปเอ่ยถามว่าท่านนักรถท่านพอที่จะรู้จักสวรรค์บ้างหรือไม่อ้าวเจ้ามีเรื่องคับข้องใจอันใดกับสวรรค์อย่างนั้นหรือเด็กน้อยข้าอยากจะถามสวรรค์สักหน่อยว่าเหตุใดจึงไม่มีความยุติธรรมเอาเสียเลยบางคนมีพรสวรรค์บางคนกลับไม่มีพรสวรรค์อย่างนั้นหรือใช่แล้วก็ความสามารถที่สวรรค์ให้กับบางคนเหนือกว่าคนอื่นอย่างน่าอัศจรรย์อย่างไรล่ะข้าอยากมีพรสวรรค์เหมือนอย่างเขาบ้างกลับต้องให้ตายก่อนแล้วเกิดใหม่จึงจะเป็นได้ถึงกับต้องตายแล้วเกิดใหม่เลยอย่างนั้นหรือการที่จะเป็นคนที่มีความสามารถมิน่าจะต้องลำบากสวรรค์ถึงขนาดนั้นแค่ขยันเรียนรู้และหมั่นฝึกปรือก็น่าจะเป็นไปได้แล้วหากเป็นเช่นนั้นแล้วเหตุใดบางคนแม้ฝึกปรือทั้งชีวิตก็ยังไม่เก่งแต่บางคนแค่ฝึกปรือเพียงเล็กน้อยก็เก่งกาจกว่าคนอื่นอย่างไม่ยากเย็นมิใช่เพราะพรวิเศษจากสวรรค์อย่างนั้นหรือเด็กน้อยเอ๋ยบางทีพรสวรรค์อาจไม่ใช่สิ่งที่พิสดารอย่างที่คนมักเข้าใจเพียงแต่เป็นการว่ายน้ำตามกระแสน้ำแค่นั้นเองว่ายน้ำตามกระแสน้ำเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือหากได้ว่ายน้ำตามกระแสที่น้ำพัดพาไปแม้ออกแรงเพียงน้อยนิดก็ไปได้ไวไปได้ไกลที่บางคนดูเหมือนมีทักษะต่างๆได้อย่างง่ายดายราวกับเกิดขึ้นเองก็เพราะมีวิถีชีวิตที่เกื้อหนุนต่อการพัฒนาทักษะที่ตนสนใจอยู่พอดีนั่นเองเช่นนั้นก็แปลว่าสิ่งที่อยู่รายล้อมตัวเราสามารถช่วยผลักดันให้เราเก่งกาจได้อย่างนั้นหรือครับถูกต้องแล้วหากเจ้ารู้จักใช้พลังจากกระแสน้ำใช้พลังจากสิ่งแวดล้อมพลังจากวิถีชีวิตเจ้าจะสามารถเป็นผู้เยี่ยมยุทธได้อย่างมิยากเย็นเมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไปทำให้วิถีชีวิตเกื้อหนุนการเรียนรู้แล้วเราก็จะเป็นผู้เยี่ยมยุทธได้อย่างไม่ยากเย็นวิถีชีวิตของเราก็คือการล้างชามแล้วมันจะเกื้อหนุนการเรียนรู้ได้อย่างไรเชื่อข้าเถอะต้องตายแล้วเกิดใหม่เท่านั้นหลายปีผ่านไปเด็กชายก็เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มลุงของเด็กชายได้ตายจากไปชายหนุ่มยังคงรับช่วงงานล้างชามต่อจากลุงของเขาวันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกำลังก้มหน้าก้มตาล้างชามตามปกติอยู่นั้นก็ได้มีกุ๊กของภัตตาคารคนหนึ่งยกเอาจานชามออกมาให้เขาล้างอ้าวท่านลุงกุ๊กเหตุใดหมู่นี้มิเห็นท่านลุงคนยกอาหารที่ชอบคุยกับข้าออกมาเหมือนเมื่อก่อนเลยอ๋อเห็นบอกว่าแก่ตัวแล้วทำงานไม่ไหวก็เลยลาออกไปเลี้ยงหลานข้าเองก็คิดว่าอีกหน่อยก็คงต้องลาออกด้วยเหมือนกันเดี๋ยวนี้เริ่มแก่ตัวเรี่ยวแรงก็ลดลงมิเหมือนก่อนดีที่ข้าพอมีเงินเก็บอยู่บ้างก็เลยมิลำบากอ้าวแล้วคนเก่าแก่ออกไปแบบนี้จะมีคนพอทำงานหรือครับเฒ่าแก่ก็กำลังรับสมัครเพิ่มอยู่ก็มีมาสมัครบ้างเหมือนกันแต่ก็ทำงานไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไรว่าแต่เจ้าจะทำงานล้างจานชามแบบนี้ไปจนตายเหมือนลุงของเจ้าเลยอย่างนั้นหรือก็
ก็ข้ามีความสามารถเพียงเท่านี้นี่นะตั้งแต่เล็กจนโตข้าก็ทำแต่งานล้างชามข้าไม่มีพรสวรรค์เหมือนคนอื่นเขาเจ้าน่าจะลองไปสมัครเป็นคนยกอาหารดูนะงานยกอาหารได้เงินดีกว่างานล้างจานชามที่เจ้าทำอยู่นี่เยอะแถมบางทีก็ได้สินน้ำใจจากลูกค้าด้วยคนเราต้องหัดคิดถึงอนาคตบ้างต้องรู้จักเก็บเงินไว้ใช้ยามแก่เฒ่าอย่าให้เหมือนลุงของเจ้าบ้านช่องห้องหอก็มิเคยมีโอกาสได้อยู่ต้องอาศัยซุกหัวนอนตามซอกตึกจนวาระสุดท้ายข้าได้ยินข่าวก็ยังรู้สึกอดสูเลยเมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงได้ลองเข้าไปขอสมัครงานเป็นคนยกอาหารตามที่ลุงคนนั้นแนะนำเท่าแก่ครับอ้าวเฮ้ยข้าเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าคนล้างชามห้ามเข้ามายุ่งย่ามในร้านเด็ดขาดเดี๋ยวทำพื้นเลอะเปื้อนหมดข้าต้องขอโทษด้วยครับเท่าแก่พอดีข้าได้ยินคนบอกมาว่าเท่าแก่กำลังรับสมัครคนยกอาหารเพิ่มอยู่ข้าจึงอยากมาขอสมัครโอ้ยคนยกอาหารต้องอ่านหนังสือออกเขียนหนังสือได้จะได้จดรายการอาหารส่งให้ในครัวได้เจ้าทำได้หรือเปล่าล่ะข้าทำไม่ได้หรอกครับข้าไม่เคยได้ร่ำเรียนหนังสือมาก่อนเลยอย่างนั้นก็ไปล้างชามเหมือนเดิมแหละดีแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงจำต้องเดินคอตกกลับไปแต่ขณะที่ชายหนุ่มกำลังจะออกจากร้านไปนั้นก็ได้มีลูกค้าดูท่าทางภูมิฐานคนหนึ่งส่งเสียงเอะอะโวยวายขึ้นมาเฮ้ยนี่เจ้าเป็นคนยกอาหารได้อย่างไรทำอะไรเกี่ยวกับอาหารก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างแล้วข้าจะสั่งอาหารได้อย่างไรเมื่อเฒ่าแก่ร้านเห็นดังนั้นจึงได้เข้าไปถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีปัญหาอะไรหรือครับนายท่านก็พนักงานของเจ้าน่ะสิถามอะไรก็ไม่รู้เลยสักอย่างตอบก็ตอบแบบขอไปทีถามว่าอะไรอร่อยก็บอกอร่อยหมดทุกอย่างถามว่าหน้าตารสชาติเป็นอย่างไรก็ไม่รู้จักก็อาหารที่นี่มีตั้ง108อย่างแถมแต่ละอย่างก็ราคาแสนแพงข้าเองไม่มีปัญญาเคยกินเลยสักอย่างแล้วข้าจะรู้จักว่าเป็นอย่างไรได้อย่างไรเอ้าอย่าไปเถียงนายท่านอย่างนั้นสิไปมีอะไรหลังร้านให้ทำก็ไปทำไปข้าต้องขอโทษด้วยนะครับนายท่านก็จริงอย่างที่พนักงานเขาว่านั่นแหละอาหารที่นี่มีแต่เมนูพิเศษที่หากินได้ยากแถมยังมีเป็นร้อยอย่างข้าเองบางครั้งก็เคยหลงลืมบ้างเหมือนกันเมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้นจึงได้เอ่ยออกไปว่านายท่านน่าจะลองเมนูเป๋าฮื้อน้ำแดงจักรพรรดิดูนะครับเป็นเมนูขึ้นหิ้งของร้านเราเลยรสชาติอร่อยลึกล้ำหอมกลุ่นเครื่องยาจีนอร่อยระดับจักรพรรดิยังติดใจเฮ้ยเมนูสุดพิเศษแบบนั้นเจ้าจะไปรู้จักได้อย่างไรบอกผิดบอกถูกเดี๋ยวเสียชื่อร้านหมดเมื่อลูกค้าได้ยินดังนั้นก็เกิดความสนใจขึ้นมาเจ้ารู้จักจริงๆอย่างนั้นหรือแล้วมีเมนูอื่นแนะนำอีกไหมล่ะหากจะให้ทานคู่กันแล้วอร่อยข้าขอแนะนำเมนูมีหยกสนมเอกเส้นเหนียวนุ่มภายในกรุบกรอบอยู่ภายนอกเคลือบเส้นด้วยน้ำมันงาโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวเส้นม้วนเป็นมวยสวยประดุจมวยผมของสนมเอกโอ้โหอธิบายสักข่าฟังแล้วน้ำลายไหลเลยนี่เท่าแก่ที่เจ้าหนุ่มนี่โม้มาทั้งหมดเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ก็จริงอย่างว่าทุกอย่างอย่างนั้นก็ยกมาหากอร่อยจริงอย่างว่าวันหลังข้าจะพาเพื่อนๆมากินกันให้เยอะๆเลยได้เลยครับนายท่านและแล้วเฒ่าแก่ร้านก็ได้หันมาพูดกับชายหนุ่มว่านี่เห็นว่าเจ้ารู้จักอาหารในภัตตาคารของเราเป็นอย่างดีข้าจะให้เวลาเจ้า3 วันหากเจ้าสามารถอ่านเขียนชื่ออาหารในภัตตาคารของเราได้ครบทุกรายการข้าจะรับเจ้าทำงานเป็นคนยกอาหารอย่างที่เจ้าต้องการแต่หากทำไม่ได้ก็ไปล้างชามต่อไปขอบคุณมากครับเฒ่าแก่ที่ให้โอกาสข้ารับรองว่าจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวังอย่างแน่นอนเย็นวันนั้นชายหนุ่มจึงได้ขอร้องให้ลุงที่เป็นกุ๊กช่วยอ่านเมนูอาหารให้เขาฟังเมนูนี้อ่านว่าเต้าหู้ผัดเสฉวนเมนูนี้ข้าชอบรสชาติซาบซ่าหอมกลิ่นเครื่องเทศพริกไทยดำเจ้านี่เก่งนะรู้จักชื่ออาหารแทบทุกเมนูเลยแถมยังรู้จักรสชาติและส่วนประกอบดีอีกด้วยก็ข้าเคยท่องตั้งแต่สมัยยังเด็กนะครับต้องรู้ว่าชื่ออะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้างอันไหนเป็นอย่างเดียวกันอันไหนคนละอย่างถึงจะแยกชนิดได้ถูกเช่นนั้นก็ดีเลยอย่างนี้ก็ไม่ยากรู้จักชื่อหมดแล้วแค่ฝึกเขียนอีกหน่อยเดียวก็คงจำได้หมดแล้วแปลกดีนะคนอย่างเจ้าเนี่ยข้าก็เพิ่งเคยพบเจอนี่แหละชายหนุ่มท่องรายชื่ออาหารทั้งวันทั้งคืนจนในที่สุดก็สามารถอ่านและเขียนเมนูอาหารได้จนครบถ้วนทุกรายการอย่างสุดท้ายพระกระโดดกำแพงจึงได้มีโอกาสทำงานเป็นพนักงานยกอาหารอย่างที่ตั้งใจไว้
ตกลงเจ้าได้งานไปเอาชุดพนักงานมาเปลี่ยนซะแล้วเริ่มทำงานได้เลยขอบคุณมากครับเฒ่าแก่ชายหนุ่มรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้ทำงานเป็นคนยกอาหารเพราะเขาชอบที่จะได้เห็นผู้คนมีความสุขจากการได้กินอาหารอร่อยๆเขาจึงมักจะสาธยายเมนูอาหารให้ลูกค้าฟังเป็นประจำทำให้บรรดาลูกค้าต่างชื่นชอบชายหนุ่มเป็นอย่างมากเพราะรู้สึกว่าเมื่อฟังที่ชายหนุ่มอธิบายเกี่ยวกับเมนูอาหารแล้วทำให้เกิดความอยากกินเพิ่มขึ้นคนยกอาหารที่รูปหล่อๆอยู่ไหนล่ะเรียกมาบริการพวกข้าหน่อยสิใช่ ได้ครับเดี๋ยวข้าจะไปเรียกมาให้สวัสดีครับนายท่านแวะมาอุดหนุนอีกแล้วหรือครับวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรดีไหนเจ้าลองแนะนำหน่อยสิวันนี้อากาศหนาวรับเป็นพวกหม้อไฟดีไหมครับจะได้คลายหนาวใช่กำลังหนาวอยู่เลยงั้นจัดมาชุดใหญ่ๆเลยข้าหิวได้ครับวันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกำลังนอนอยู่ที่พักเพื่อรอให้ภัตตาคารเปิดอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงลุงกุ๊กของภัตตาคารเอะอะขึ้นมาว่าอ้าวเจ้ารีบไปทำแผลที่สำนักพยาบาลซะนะแผลจะได้ไม่ติดเชื้อครับทำงานครัวมากว่านานแล้วทำไมยังเผลอให้มีดบาดเสียได้นะแล้วคราวนี้จะทำอย่างไรดีล่ะผู้ช่วยกุ๊กดันมาบาดเจ็บทำงานไม่ได้มาเป็นตอนภัตตาคารใกล้จะเปิดแบบนี้จะหาใครมาทำแทนได้ทันละเนี่ยยังเหลือวัตถุดิบที่ต้องปอกต้องหั่นเตรียมเอาไว้อีกเยอะเลยชายหนุ่มซึ่งอยู่แถวนั้นพอดีด้วยความมีน้ำใจเขาจึงได้เสนอตัวว่าให้ข้าช่วยก็ได้นะครับท่านลุงข้าเคยทำกับข้าวให้แม่ข้ากินสมัยตอนยังเด็กพอทำเป็นอยู่บ้างขอบใจที่อุตส่าห์มีน้ำใจแต่เจ้าคงทำไม่ได้หรอกทำกับข้าวกินเองกับทำอาหารภัตตาคารมันต่างกันอย่างไรอย่างนั้นหรือครับทำกับข้าวกินเองนะหั่นอย่างไรก็ได้ว่าแต่ใส่ปากได้แต่อาหารภัตตาคารต้องพิถีพิถันต้องได้รูปทรงได้ขนาดเท่ากันทุกชิ้นต้องเป็นคนที่มีทักษะพอสมควรจึงจะทำได้ท่านลุงก็ช่วยสอนข้าสิครับข้าว่าข้าต้องทำได้อย่างแน่นอนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเหมือนกันวันนี้ว่าแต่เจ้าเคยจับมีดทำครัวระดับภัตตาคารมาบ้างหรือเปล่ามีดระดับภัตตาคารมีเหมือนทั่วไปนะมีหลายชนิดหลายขนาดแต่ละอันคมกริบจับไม่ดีเดี๋ยวทำนิ้วด่วนได้ง่ายๆข้าไม่มีเวลามาช่วยระวังให้หรอกนะข้าเคยจับมาหมดทุกแบบนั่นแหละครับก็ข้าล้างให้พวกท่านอยู่ทุกวันนี่นะจริงด้วยสิลืมไปเช่นนั้นก็คงจะพอรู้น้ำหนักรู้เหลี่ยมมุมมาบ้างเป็นอย่างดีอย่างนี้ก็สอนง่ายอย่างนั้นก็ลองดูเช่นนั้นเจ้าเอามีด2 คมไปปอกเปลือกเผือกกับมันให้ก่อนก็แล้วกันเสร็จแล้วเดี๋ยวข้าจะสอนวิธีการหั่นให้ได้เลยครับท่านลุงการที่ชายหนุ่มคลุกคลีอยู่กับแวดวงการทำอาหารมาตลอดก็ทำให้เขาได้ซึมซับทักษะในด้านนี้มาอย่างไม่รู้ตัวแต่ทักษะที่ได้อาจจะยังกระท่อนกระแท่นกระจัดกระจายไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นเรื่องเป็นราวจึงยังใช้การไม่ได้การหั่นมีหลายแบบหั่นตรงหั่นเฉียงหั่นเต๋าหั่นแฉลบหั่นแว่นและมีหลายขนาดใหญ่กลางเล็กฝอยแต่ละแบบแต่ละขนาดจะให้รสสัมผัสที่ต่างกันเข้าใจไหมเข้าใจครับแต่เมื่อได้รับการชี้แนะแม้เพียงเล็กน้อยก็เหมือนเป็นการช่วยจัดเรียงทักษะที่กระจัดกระจายให้เป็นระเบียบเป็นรูปเป็นร่างและต่อเติมเสริมที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์เป็นการต่อยอดทักษะเดิมเป็นทักษะใหม่จึงทำให้ชายหนุ่มสามารถพัฒนาความสามารถได้อย่างรวดเร็วกว่าคนทั่วไปโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวข้าหั่นวัตถุดิบตามที่ท่านลุงสอนให้เรียบร้อยแล้วครับใช้ได้แม้จะยังทำช้าอยู่บ้างแต่ก็ได้รูปทรงได้ขนาดตามที่ต้องการถือว่าผ่านถ้าเทียบกับคนที่เพิ่งหัดทำข้าว่าเจ้าก็มิธรรมดาเลยข้าได้ครูดีนะครับตั้งแต่นั้นมาด้วยความที่ชายหนุ่มเป็นคนมีน้ำใจและไม่เกี่ยงงานลุงกุ๊กจึงมักขอให้เขาช่วยเหลืองานอยู่เป็นประจำครู
รุ่งนี้จะมีงานสำเร็จการศึกษาลูกค้าน่าจะเยอะแต่ข้าดันลืมไปซื้อของมาตุนไว้ของน่าจะมีพออยู่เยอะเลยเจ้าพอจะว่างไปช่วยข้าถือของกลับมาหน่อยได้หรือไม่ได้สิครับหลังจากเลิกงานแล้วข้าก็ว่างตลอดนั่นแหละครับท่านลุงท่านเรียกใช้ข้าได้ตลอดเลยขอบใจดีนะที่เจ้าพักอยู่ใกล้ๆยามฉุกละหุกทีไรช่วยได้ทุกทีและเมื่อไปถึงที่ตลาดข้าสงสัยจังเหตุใดท่านลุงต้องมาจากตลาดเองตลอดเลยทำไมมิสั่งให้คนเอาไปส่งให้เลยล่ะครับมิได้หรอกอาหารภัตตาคารต้องพิถีพิถันอาหารจะอร่อยมิได้เริ่มที่ตอนทำแต่เริ่มตั้งแต่ตอนคัดเลือกวัตถุดิบก็ไม่ใช่เหมือนกันหมดหรอกหรือครับมีเหมือนกันหรอกวัตถุดิบตามธรรมชาติมีทางเหมือนกันพืชผักชนิดเดียวกันหากปลูกคนละที่คนละน้ำคนละแดดรสสัมผัสรสชาติก็ต่างกันเราต้องเลือกให้ได้ความสดความอ่อนความแก่ที่ได้ระดับเท่านั้นโอ้โหการทำอาหารให้อร่อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเมื่อก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่แก่ตัวมาข้าก็เริ่มรู้สึกว่าจะออกมาซื้อของเองมีค่อยไหวเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่รู้ว่าข้าจะเป็นกุ๊กได้อีกนานแค่ไหนอย่าเพิ่งเลิกเป็นเลยครับท่านลุงเอาอย่างนี้เวลาท่านออกมาซื้อของก็เรียกให้ข้ามาช่วยถือของให้ทุกครั้งสิครับข้านอนอยู่เฉยๆเบื่อจะตายได้ออกมาเปิดหูเปิดตาแบบนี้ข้าชอบอย่างนั้นหรือเช่นนั้นก็ดีเหมือนกันชายหนุ่มได้ช่วยเหลืองานครัวลุงกุ๊กอยู่เป็นประจำจากที่เป็นงานง่ายๆก็ค่อยๆกลายเป็นงานที่ยากและซับซ้อนขึ้นตามลำดับเขาค่อยๆซึมซับทักษะต่างๆในการทำอาหารภัตตาคารวันละเล็กวันละน้อยจนต่อมาลุงกุ๊กก็ได้ขอให้ทางภัตตาคารเลื่อนตำแหน่งให้ชายหนุ่มจากคนยกอาหารกลายเป็นผู้ช่วยกุ๊กในที่สุดข้าว่าให้เจ้ามาเป็นผู้ช่วยกุ๊กเต็มตัวเลยดีกว่าต่อไปจะได้เรียกใช้ได้ถนัดหน่อยขอบคุณท่านลุงที่เมตตาข้าเช่นนั้นต่อไปข้าจะมอบหมายให้เจ้าดูแลหม้อพระกระโดดกำแพงให้ก็แล้วกันนะเมนูนี้ต้องใช้เวลาตุ๋น1 คืนถึงจะเสร็จปกติข้าต้องตั้งบนเตาทิ้งไว้ไม่มีใครคอยดูให้มันก็อันตรายเจ้าพักอยู่ที่นี่อยู่แล้วน่าจะดูแลได้ง่ายได้เลยครับท่านลุงจนหลายเดือนผ่านไปวันหนึ่งเป็นวันที่ฝนตกหนักและเป็นวันที่ขายดีมากเป็นพิเศษลูกค้าเข้ามาจนแน่นร้านลุงกุ๊กทำอาหารจนมือเป็นระวิงลูกค้าเยอะเสียจริงๆเลยวันนี้แต่แล้วขณะที่ลุงกุ๊กกำลังทำอาหารอยู่นั้นก็เกิดหน้ามืดตาลายและเหงื่อไหลจนท่วมตัวจนถึงกับทรุดลงกับพื้นหายใจโรยรินโอ้ยยืนแทบไม่ไหวแล้วอ้าวท่านลุงท่านเป็นอะไรหรือครับสงสัยโรคเก่าจะกำเริบอีกแล้วมือไม้ไม่มีแรงจะจับตะหลิวแล้วตอนนี้พวกพนักงานได้เห็นดังนั้นก็พากันไปรายงานให้เฒ่าแก่ภัตตาคารทราบเมื่อเฒ่าแก่ทราบความก็รีบเข้ามาหาทันทีโรคเก่ากำเริบอีกแล้วหรือกุ๊กเฒ่าเช่นนั้นก็รีบไปสำนักพยาบาลเถิดเดี๋ยวที่นี่ข้าจะจัดการเองคงต้องปิดร้านเสียแล้ววันนี้เช่นนั้นข้าขอพาท่านลุงไปเองนะครับเฒ่าแก่เจ้าไปเอารถลากที่โกดังนะเดี๋ยวคนอื่นๆช่วยไปแจ้งลูกค้าทีว่าวันนี้กุ๊กทำอาหารให้มิได้แล้วขอให้ไปทานที่อื่นแทนครับเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกพนักงานที่เหลือจึงช่วยกันไปแจ้งให้ลูกค้าทราบตามที่เฒ่าแก่ภัตตาคารสั่งซึ่งลูกค้าเกือบทั้งหมดแม้จะหัวเสียอยู่บ้างแต่ก็ยอมไปแต่โดยดียกเว้นแต่ลูกค้าคนหนึ่งเป็นถึงภัตตาคารใหญ่โตแต่กลับไล่ลูกค้าที่อุตส่าห์เข้ามาในร้านแล้วออกไปทั้งที่ข้างนอกก็ฝนตกหนักอยู่อย่างนั้นหรือไปเรียกเฒ่าแก่ของเจ้ามาสิ
เมื่อเฒ่าแก่ร้านทราบก็ได้รีบเข้ามาขอโทษขอโพย นายท่านโปรดให้อภัยเราด้วยเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆพอดีกุ๊กใหญ่ของเราเกิดป่วยกระทันหันจึงมีอาจทำอาหารให้ท่านได้เหลวไหลเป็นถึงภัตตาคารใหญ่โตแต่จัดการเรื่องแค่นี้มิได้อย่างนั้นจะต่างอะไรกับร้านข้างทางเมื่อเฒ่าแก่ร้านได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับชะงักและรู้ได้ทันทีว่าลูกค้าผู้นี้ต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอนทันใดนั้นก็มีพนักงานคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่าดูจากรูปร่างหน้าตาและการแต่งตัวหรือว่าท่านผู้นี้จะเป็นหม่อมถนัดชิมอดีตกุ๊กมือทองแห่งวังหลวงผู้ออกเดินทางไปชิมอาหารทั่วทั้งยุทธภพหากร้านไหนที่ท่านให้5 ดาวก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแต่หากได้แค่ดาวเดียวแล้วก็จะกลายเป็นร้านกระจอกในสายตาผู้คนไปเลยนายท่านหรือว่าท่านคือหม่อมถนัดชิมที่ผู้คนกล่าวขานถึงถูกต้องแล้วเมื่อเฒ่าแก่ร้านทราบดังนั้นจึงได้พยายามพูดเฉยๆเพื่อแก้สถานการณ์ไปว่าโปรดอภัยที่ข้าน้อยมีตาแต่หามีแววไม่จริงๆแล้วภัตตาคารของเราก็มีกุ๊กสำรองไว้อยู่เหมือนกันแต่เนื่องจากเมนูที่นายท่านสั่งนั้นเป็นเมนูพิเศษที่มีแต่กุ๊กใหญ่คนที่ป่วยเท่านั้นที่ทำเป็นจึงมิอาจทำออกมาให้ท่านได้หวังว่าท่านคงจะหากเป็นเช่นนั้นเจ้าก็เอาเมนูอะไรมาก็ได้ที่อร่อยที่สุดในร้านก็พอเฒ่าแก่ร้านจนปัญญาที่จะเฉยไฉจึงต้องยอมรับให้บริการแต่โดยดีเช่นนั้นขอเชิญนายท่านย้ายไปยังห้องรับรองพิเศษของภัตตาคารให้เราได้บริการอย่างเต็มที่เถิดได้ไม่มีปัญหาแต่อาหารต้องอร่อยด้วยนะเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนั้นเฒ่าแก่ภัตตาคารจึงต้องพยายามหาทางแก้สถานการณ์ให้สามารถผ่านพ้นไปให้ได้เฒ่าแก่จึงเข้าไปในครัวและพยายามถามทุกคนว่าในนี่มีใครที่ทำอาหารเป็นมั่งไหมข้าพอทำเป็นครับข้าทอดไข่อร่อยระดับเมียข้าชมเป็นประจำเมนูกระจอกแบบนั้นมันจะใช้ได้ที่ไหนแล้วคนอื่นล่ะแล้วไข่ต้มล่ะครับโอ้ยมีแต่พวกปัญญาอ่อนไม่มีใครเก่งกว่านี้อีกแล้วอย่างนั้นหรือลุงกุ๊กซึ่งกำลังหายใจโรยรินอยู่ที่นั่นเมื่อได้ยินก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าก็น่าจะพอมีอยู่คนหนึ่งใครกันล่ะขณะนั้นชายหนุ่มที่ออกไปเอารถลากได้กลับเข้ามาพอดีข้าไปเตรียมรถลากมาพร้อมแล้วครับและแล้วเฒ่าแก่ภัตตาคารจึงตัดสินใจให้ชายหนุ่มรับหน้าที่ทำอาหารให้แล้วให้คนอื่นพาลุงกุ๊กไปสำนักพยาบาลแทนว่าอย่างไรมีเมนูไหนที่เจ้าทำเป็นมั่งปกติข้าก็ทำโน่นมั่งนี่มั่งช่วยท่านลุงแต่ยังไม่เคยทำเป็นเรื่องเป็นราวมาก่อนเลยครับโอ้ยเห็นแววหมอนม้วยมาลางๆเลยเช่นนั้นก็ลองคิดเมนูอะไรก็ได้ที่เจ้าคิดว่าจะทำแล้วอร่อยที่สุดก็แล้วกันอนาคตของภัตตาคารอยู่ในมือของเจ้าแล้วหากวันนี้ล้มเหลวแล้วก็ไปหางานอื่นทำได้เลยเข้าใจไหมเข้าใจครับเฒ่าแก่เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงต้องตกกระไดพลอยโจรเขาจึงพยายามคิดว่าในชีวิตที่ผ่านมาเขาพอจะทำอะไรเป็นมั่งเขาจึงหวนคิดถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กสมัยที่ยังเป็นเด็กล้างชามและอาศัยกินกับข้าวจากเศษอาหารที่ลูกค้ากินเหลืออ้าวนั่นทำไมเจ้าเทอาหารคนละชนิดใส่ปะปนกันอย่างนั้นเล่าก็ข้าเห็นว่าเป็นพวกเห็ดเหมือนกันก็น่าจะเข้ากันได้เล่นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็กินกันไม่ได้พอดีแต่พอได้กินแล้วกลับปรากฏว่าอ้าวนึกว่าจะกินไม่ได้แต่กลับอร่อยมีเห็ด7อย่าง7รสชาติไปคนละทางแต่กลับเข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อข้าคิดออกแล้วว่าจะทำเมนูอะไรและแล้วชายหนุ่มจึงนำเอาเห็ด7อย่างมาสับให้ละเอียดแล้วปั้นเป็นลูกชิ้น7ลูก7รสชาติดั่งในความทรงจำของเขาจากนั้นก็ราดด้วยน้ำแดงที่ทำจากซุปผักเข้มข้นและเครื่องเทศและแล้วก็ถึงเวลายกไปเสิร์ฟอาหารสุดพิเศษมาแล้วครับนายท่านกุ๊กของเราปรุงให้อย่างสุดฝีมือเลยรีบเอาเข้ามาเลยข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเมื่อเปิดฝาครอบอาหารออกดูก็ปรากฏว่านี่มันเมนูอะไรเกิดมาเพิ่งเคยเห็นหน้าตาเหมือนอาหารจากร้านข้างทางธรรมดามีรอดแน่เรางานนี้เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรอย่างนั้นหรือกุ๊กข้าตั้งชื่อว่า7 ดาวลูกไก่ครับโอ้ตั้งชื่อซะหรูเชียวต้องกินก่อนถึงจะรู้ว่าอร่อยสมชื่อหรือเปล่าและแล้วหม่อมถนัดชิมก็ได้ตักอาหารใส่ปากเมื่อได้ริมรสก็ปรากฏว่า
อร่อยแฮะน้ำซุปกลมกล่อมละมุนลิ้นเข้ากับลูกชิ้นได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวนะลูกชิ้นแต่ละลูกมีคนละรสชาติเหมือนมาจากคนละเมนูแต่เจ้าทำเป็นลูกชิ้นจึงสามารถกักเก็บรสชาติมิให้ปะปนกันได้ลูกชิ้นแต่ละลูกส่งเสริมรสชาติซึ่งกันและกันอร่อยจนหยุดมิได้ และแล้วหม่อมถนัดชิมก็ตักอาหารใส่ปากอย่างไม่หยุดจนหมดชามพลันในหัวของเขาก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์หนึ่งผุดขึ้นมาหลวงพ่อท่านเดินธุดงค์มาไกลคงจะหิวให้พวกข้าสองตายายได้เลี้ยงอาหารดีๆท่านสักมื้อเพื่อเป็นบุญกุศลเถิดหลวงพ่อท่านรีบห้ามเขาสิเดี๋ยวพวกเขาจะฆ่าไก่ที่มีลูกๆ7 ตัวมาเป็นอาหารให้ท่านนะนี่เจ้าคงมิได้เอาลูกไก่มาทำเป็นลูกชิ้นให้ข้ากินดังเช่นชื่อหรอกนะเปล่าเลยครับนี่เป็นอาหารพื้นฐานพืชลูกชิ้นแต่ละลูกทำจากเห็ด7 ชนิดและพืชผักไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ใดเลยเพราะข้าไม่อยากให้ลูกไก่ต้องเป็นทุกข์อย่างเช่นในตำนานอาหารพื้นฐานพืชอย่างนั้นหรือแทบแยกไม่ออกเลยพวกท่านมิต้องลำบากหรอกอาตมาขอแบ่งกินเพียงข้าวก้นหม้อที่พวกท่านกินเหลือก็พอแล้วโล่งใจไปทีอาหารของเจ้าเนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้วยังรู้สึกอิ่มเอมใจที่ไม่ต้องเบียดเบียนชีวิตเป็นอาหารที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยคุณค่าทางจิตใจพ่อหนุ่มฝีมือการทำอาหารของเจ้านับว่าเยี่ยมยุทธเจ้าสำเร็จเคล็ดวิชาการทำอาหารมาจากสำนักไหนอย่างนั้นหรือหาไม่ได้ครับข้าน้อยเป็นเพียงแค่ผู้ช่วยกุ๊กที่อาศัยจดจำจากที่ลุงกุ๊กทำให้ดูเท่านั้นเองแค่ครูพักลักจำแต่มีฝีมือได้ขนาดนี้เชียวหรือเช่นนั้นก็แปลว่าเจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาข้าน้อยมีพรสวรรค์ด้วยอย่างนั้นหรือที่ผ่านมาข้าน้อยไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำนี้กับตนเองเลยแต่วันนี้เราได้ยินจากปากของยอดฝีมือเช่นท่านนี้ได้เช่นนั้นก็แสดงว่าชีวิตของเจ้าคงคลุกคลีอยู่กับการทำอาหารมาตลอดเลยสินะนี่แหละคือพรที่สวรรค์มอบให้แก่เจ้าและแล้วหม่อมถนัดชิมก็ได้หันไปเอ่ยกับเฒ่าแก่ภัตตาคารว่าอาหารมื้อนี้นับเป็นมื้อที่ดีที่สุดมื้อหนึ่งที่ข้าเคยกินข้าขอยกให้5 ดาวเดี๋ยวข้าจะให้คนส่งป้ายเชิดชูเกียรติมาให้ทีหลังนะ5 ดาวเลยอย่างนั้นหรือขอบคุณท่านหม่อมมากตั้งแต่นั้นมาเมื่อชาวเมืองได้ทราบข่าวว่าภัตตาคารแห่งนี้ได้รับการเชิดชูระดับ5 ดาวจากหม่อมถนัดชิมยอดฝีมือแห่งยุทธภพก็ต่างพากันมากินอาหารที่ภัตตาคารอย่างอุ่นหนาฝาข้างและต่างก็อยากให้ชายหนุ่มเป็นคนทำอาหารให้กินให้กูคนที่หล่อๆทำให้กินนะได้ครับเร็วๆด้วยนะข้าหิวและแล้วในที่สุดชายหนุ่มก็ได้เลื่อนขั้นกลายเป็นกุ๊กทำอาหารระดับภัตตาคารอย่างที่เขาเคยใฝ่ฝันมาทั้งชีวิตปัญญายุทธจากเรื่องนี้อันพรสวรรค์นั้นก็เฉกเช่นเดียวกับการว่ายน้ำในทิศทางที่กระแสน้ำไหลไปแม้ออกแรงเพียงน้อยนิดก็สามารถไปได้ไวเพราะได้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทักษะที่คนเรามักทำได้ดีนั้นมักจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะมีโอกาสได้เห็นหยิบจับลงมือทำได้ทดลองอยู่บ่อยๆในชีวิตประจำวันจนบางครั้งอาจจะไม่รู้สึกเลยว่าเกิดทักษะนั้นขึ้นมาแล้วทักษะบางเรื่องแม้ร่ำเรียนแทบทั้งชีวิตก็ยังไม่แตกฉานแต่พอได้ไปใช้ชีวิตคลุกคลีด้วยกลับแตกฉานได้โดยง่ายดังนั้นหากเราอยากที่จะพัฒนาทักษะด้านใดให้ได้ดีและสำลิดผลอย่าลืมใช้พลังจากสิ่งแวดล้อมหากสามารถทำให้สภาพแวดล้อมเกื้อหนุนต่อการเรียนรู้ได้ก็จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาทักษะที่อยากเป็นได้อย่างรวดเร็วและแตกฉานได้โดยง่ายอยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธหลายวันต่อมา
ท่านผู้อาวุโสท่านมาหาข้าอย่างนั้นหรือครับข้าออกเดินทางไปชิมอาหารทั่วทั้งยุทธภพก็เพื่อจะเฟ้นหายอดฝีมือในการทำอาหารไปลงแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพทุกเทวดาในนามสำนักกระทะสวรรค์ของข้าเจ้าสนใจอยากจะลงแข่งขันหรือไม่อยากสิครับข้าน้อยมีความใฝ่ฝันอยากไปให้ถึงขั้นสูงสุดของการเป็นกุ๊กเช่นนั้นก็ดีแต่อย่าเพิ่งดีใจไปฝีมือของเจ้าแม้จะถือว่าเข้าขัดแต่ก็ยังห่างไกลจากความเป็นสุดยอดฝีมือเจ้ายังต้องฝึกปรืออีกเยอะและต้องผ่านการทดสอบกับบรรดาศิษย์คนอื่นๆในสำนักให้ได้เสียก่อนเจ้าเต็มใจที่จะรับภาระหรือไม่ข้าน้อยไม่เคยหวั่นเกรงความยากลำบากเช่นนั้นก็ดีนับแต่วันนี้เจ้าคือศิษย์ของสำนักกระทะสวรรค์และความยากลำบากรอเจ้าอยู่ข้างหน้าปัญญาหยุดชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง